ค่ะกับเรียนอาจารย์ที่เคารพนะคะแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะวันนี้กลุ่มพวกเรานะคะจะมานำเสนอสัญญาณเตือนภัยที่ผู้บริหารต้องทนฟังค่ะสัญญาณเตือนภัยจากการพลิกผันดิจิทัลนะคะสามารถนำมาสะท้อนภาพสถานการณ์ disruption ของประเทศไทยได้ค่ะและจะเป็นประโยชน์แก่ผู้บริหารระดับสูงค่ะสื่อสิ่งพิมพ์ที่ใช้กระดาษและหนังสือที่มีชื่อเสียงในทุกเซกเตอร์นะคะหลายฉบับจะปิดตัวลงซึ่งจะทำให้โรงพิมพ์จะลดการทำงานลงโดยจะเกิดสื่อใหม่จากบริษัทใหม่และสตาร์ทอัพก่อนขึ้นมากมายค่ะเช่น LINE นะคะจะกระโดดเข้ามาทำข่าวคล้ายๆกับสื่อสิ่งพิมพ์ค่ะ Facebook มีการแชร์ข้อมูลที่เกิดขึ้นแบบเรียลไทม์ค่ะพฤติกรรมของมนุษย์ที่อ่านตัวหนังสือน้อยลงนะคะแต่ดูข่าวสารในรูปแบบวิดีโอแทนพฤติกรรมการใช้เวลามากขึ้นกับสื่อวิดีโอที่นำเสนอแบบเรียลไทม์จนทำให้สื่อที่เป็นรูปแบบสิ่งพิมพ์และนิตยสารถูกลบออกจากความสนใจออกจากตลาดไปอย่างรวดเร็วมากๆค่ะการเช่าที่เพื่อขายสินค้าต่างๆในห้างสรรพสินค้าระดับแมสนะคะจะมีผลกระทบเนื่องจากสินค้าเหล่านั้นกว่าครึ่งสามารถขายผ่านระบบออนไลน์เช่น e-commerce หรือ social media กลุ่ม Y generation นะคะเปลี่ยนไปซื้อสินค้าในออนไลน์มากขึ้นเนื่องจากสินค้าเหล่านั้นมีการเสนอขายแบบเรียลไทม์บนเครือข่ายโซเชียลมีเดียและยังสามารถสื่อสารกับลูกค้าด้วยเรียลไทม์วิดีโอค่ะมีผลทำให้ธุรกิจให้เช่าที่ขายสินค้าจะต้องปรับตัวลงค่ะต่อไปเป็นธุรกิจการเงินการธนาคารนะคะพฤติกรรมของลูกค้านะคะจะหันไปใช้ระบบธุรกรรมอิเล็กทรอนิกส์หรือว่าออนไลน์มากขึ้นค่ะทำให้ธุรกิจการเงินการธนาคารและการทำธุรกิจในระบบ ATM นะคะจะต้องลดต้นทุนโดยการลดสาขาแล้วก็ตู้ ATM อีกทั้งการพัฒนาของเทคโนโลยีบล็อกเชนนะคะจะทำให้รูปแบบ business model ของธนาคารที่เคยเป็นตัวกลางหลักต้องเปลี่ยนไปมากค่ะธุรกิจใหม่ฟินเทคนะคะจะเข้ามาท้าทายอย่างรวดเร็วค่ะโดยบล็อกเชนนะคะก็คือเทคโนโลยีที่ใช้ในการทำธุรกรรมค่ะโดยไม่ต้องผ่านคนที่3หรือว่าไม่ต้องผ่านคนกลางโดยแนวคิดที่ว่าการทำธุรกรรมทางการเงินที่ไม่ต้องผ่านคนกลางนั้นนะคะจะมีความน่าเชื่อถือได้มากกว่าบล็อกเชนนะคะเป็นรูปแบบการเก็บข้อมูลแบบหนึ่งค่ะที่ทำให้ข้อมูลของแต่ละคนสามารถแชร์ไปยังทุกๆคนได้เป็นเสมือนห่วงโซ่ที่ทำให้บล็อกของข้อมูลลิงก์ต่อกันไปยังทุกๆคนเป็นโดยที่ทราบว่าใครที่เป็นเจ้าของและมีสิทธิ์ในข้อมูลนั้นจริงๆค่ะส่วนฟินเทคนะคะก็มาจาก Financial แล้วก็เทคโนโลยีนะคะคือกลุ่มธุรกิจที่ประยุกต์ใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำให้การบริการเกี่ยวข้องกับการเงินและการลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะเช่นการทำธุรกรรมรับจ่ายโอนเงินออนไลน์ของธนาคารหรือการวิเคราะห์ข้อมูลหุ้นเพื่อช่วยในการตัดสินใจของนักลงทุนค่ะโดยบริการเหล่านี้นะคะมักจะอยู่ในรูปแบบของการบริการออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นธุรกรรมนวัตกรรมตู้ ATM ที่ช่วยให้คนกดเงินได้สะดวกมากขึ้นเพียงแค่มีบัตรเครดิตการโอนเงินออนไลน์เป็นต้นค่ะเหล่านี้ก็ล้วนเป็นฟินเทคอย่างหนึ่งค่ะส่วนระบบการศึกษานะคะจะมีรูปแบบที่เปลี่ยนไปอย่างมากเพราะคนสามารถเข้าถึงความรู้ทั่วไปได้อย่างรวดเร็วค่ะและเกือบจะไร้ขีดจำกัดในการค้นหาข้อมูลด้วย Search Engine ที่มีประสิทธิภาพสูงมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารจากเครือข่ายผู้เชี่ยวชาญจะเกิดรูปแบบการศึกษาเชิงนวัตกรรมดิจิทัลที่จากสถาบันใหม่จากกลุ่มสตาร์ทอัพค่ะในรูปแบบดิจิทัลแล้วก็กึ่งดิจิทัลค่ะและจะเกิดระบบการเรียนรู้แบบเรียลไทม์แล้วก็คอนเทนต์จากคนในกลุ่ม Y generation ที่นำเสนอกับกลุ่มคนที่สนใจและขยายวงกว้างมากขึ้นค่ะจนได้รับการยอมรับอย่างมากค่ะส่วน Search Engine นะคะก็คือโปรแกรมค้นหาหรือว่าโปรแกรมที่ช่วยในการสืบค้นข้อมูลโดยเฉพาะข้อมูลบนอินเทอร์เน็ตโดยครอบคลุมทั้งข้อความรูปภาพเคลื่อนไหวเพลงซอฟต์แวร์แผนที่ข้อมูลบุคคลกลุ่มข่าวและซึ่งแตกต่างกันไปแล้วแต่โปรแกรมหรือว่าผู้ให้บริการแต่ละรายค่ะ Search Engine ส่วนใหญ่นะคะจะค้นหาข้อมูลจากคำสำคัญหรือว่าคีย์เวิร์ดที่ผู้ใช้ป้อนเข้าไปค่ะส่วนระบบการจ้างงานและการเข้าถึงแคนดิเดตนะคะจะเปลี่ยนไปอย่างมากกลุ่มคนที่ไม่มีความเชี่ยวชาญที่มีความรู้ทั่วไปเท่านั้นกลุ่มคนเหล่านี้จะหาตำแหน่งงานได้ยากค่ะเนื่องจากเทคโนโลยีดิจิทัลจะไปทำงานแทนตำแหน่งงานจำนวนมากที่เป็นงานด้าน Administrative ทั่วไปค่ะส่วนการรับมือขององค์กรกับการปฏิวัติดิจิทัลที่เกิดขึ้นนะคะบริษัทส่วนใหญ่นะคะไม่ได้ตอบสนองต่อดิจิทัล disruption โดยทันทีค่ะแต่จะตอบสนองก็ต่อเมื่อมันได้ผ่านมาได้ในระยะหนึ่งแล้วหรือว่าเมื่อสายไปแล้วค่ะเหตุผลสำคัญที่องค์กรพึงพอใจกับสิ่งที่ตนเป็นอยู่และอยู่นิ่งอยู่กับที่ก็คือความรู้สึกว่าจะต้องล้มเหลวผ่านการเปลี่ยนแปลงค่ะองค์กรที่จะประสบความสำเร็จนะคะมักจะมีการใช้ผู้เชี่ยวชาญด้านดิจิทัลเพื่อเปลี่ยนแปลงองค์กรค่ะและองค์กรที่ประสบความสำเร็จและยังอยู่รอดต่อไปได้
ที่เรียนแบบคู่แข่งที่กำลังจะเข้ามาใหม่ในตลาดดังนั้นนะคะผู้ครอบครองตลาดจะต้องทบทวนรูปแบบธุรกิจอย่างต่อเนื่องเพื่อให้รูปแบบธุรกิจของตนเองไม่ล้าสมัยและก็ทันสมัยขั้นอยู่เสมอค่ะในขณะที่โลกยุคใหม่นะคะมีการขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้นทุกขณะคู่แข่งใหม่มักจะเกิดขึ้นจากอุตสาหกรรมที่ใกล้เคียงกันที่จะเข้ามาท้าทายอำนาจเดิมในปัจจุบันนะคะจะไม่มีคำถามต่อไปแล้วว่าการปฏิวัติดิจิทัลจะเกิดขึ้นเมื่อใดแต่ค